โยวันนี้จะมาสาธิตการต่อแจ็ค RCA กับแจ็คตูดไม้ครับไหนว่าไอ้เชี่ยแจ็ค RCA ไหนว่าแจ็คนี่ครับนี่แจ็ค RCA นี่ตูดไม้จะมีตัวเลขบอกครับ2 3 1ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ารูนี้จะเป็น2ใช่ปะวะรูตรงกลางจะเป็น3รูฝั่งขวาจะเป็น1ให้เอาสายไฟคือสายตรงกลางใส่ตรงนี้รูที่2คือจะเป็นแจ็คนี้ที่2ส่วน3กับ1จะใส่เป็นสายกาวนะครับเอามาที่แจ็คจับพอน็อตอยู่ไหนวะควรเนาะเสร็จแล้วครับ1ด้านนี้แจ็คตูดไม้นี่เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็น RCA อย่างแรกอย่าลืมครับเอานี้ใส่ในสายก่อนเดี๋ยวจะลืมทำงานกันนะจึงไม่คงต้องหาจะมาใครอ่ะแม่อ่ะไปเดินตลาดเนี่ยสายตรงกลางอันนี้เป็นสายไฟเข้าตรงเดี๋ยวผมลืมแป๊บนึงเข้าจอกตรงนี้ก็คือหัวส่วนกาวอยู่นี้คือสายข้างนอกไปด้วยเขาไปเหยียบเงินแรงเนี่ยเรื่องมันจะมาที่ไงกูเจอแล้วอะไรแล้วก็ดูดูในห้องเลยได้อยู่ในห้องใส่ตะกั่วตรงไหนตะกั่วไหนวะให้ดูอยู่นะให้เป็นนี่แก๊สตูดมาเลยครับนี่ครับเสร็จแล้วแค่ง่ายๆ2เส้นแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเข้ามิกเซอร์นี้เข้าตูดไมค์แล้วก็ต่อจบแล้วครับ